สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันเรามาดูต้นโพต้นนี้เองนะครับกระถางเขาเล็กเกินไปวันนี้เราจะมาขยายกระถางต้นโพต้นนี้ครับขั้นตอนการทำอย่างไรติดตามมาครับเนื่องจากต้นโพต้นนี้อยู่ในกระถางใบนี้มานานแล้วนะครับแล้วก็เวลารดน้ำไม่ระบายลงไปน้ำท่วมขังนะครับแล้วกระถางค่อนข้างเล็กไปครับก็จะมาทำการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกด้วยซึ่งการทำต้นโพไซไกลเนี่ยจะทำง่ายนะครับอัตราการสูญเสียน้อยมากนะครับเป็นไม้ที่ทนเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มเล่นใหม่หรือมีเวลาน้อยลงมีเวลาดูแลไม่มากนักนะครับพวกโพไซไกลเนี่ยจะเหมาะมากนะครับสำหรับการดูแลนะครับโรคแมลงไม่ค่อยมีนะครับส่วนใบพวกนี้จะเป็นใบที่เขาแก่แล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูการทำครับผมก็จะมาคัดกิ่งที่ไม่ต้องการออกไปก่อนครับโพเป็นไม้เลี้ยงง่ายนะครับอยู่ได้ในทุกสภาวะอากาศนะครับแล้วก็วัสดุปลูกก็ใช้ดินทั่วๆไปเนี่ยได้เลยนะครับเป็นไม้ที่โตไวโรคแมลงไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีรบกวนนะอันนี้ก็บางกิ่งเนี่ยผมตัดออกไปแล้วออกไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็คัดกิ่งไว้บางส่วนแล้วนะฮะรากที่ขึ้นมาแบบนี้นะครับเราไม่ต้องการแล้วนะครับบางท่านอาจจะชอบนะครับให้รากไขว้กันไปไขว้กันมานะฮะอันนั้นก็ใช้เวลานานๆเขาก็จะดูเป็นคล้ายๆชิ้นเดียวกันไปนะฮะนี่กิ่งหลักเนี่ยเคยเลือกเอาไว้แล้วแต่ว่าพวกนี้เป็นตาอื่นๆที่เราไม่ต้องการนะครับกิ่งล่างผมก็ได้2กรณีนะครับจะเก็บไว้ก็ได้หรือไม่เก็บไว้ก็ได้นะฮะอันนี้ก็ตอนนี้เก็บไว้ก่อนเผื่อเลือกนะเมื่อไม่ต้องการเราตัดทิ้งเนี่ยง่ายมากครับใช้เวลาไม่นานครับอันไหนที่เรายังไม่แน่ใจก็เก็บไว้ก่อนนะครับเมื่อค่อยๆสร้างไปแล้วเราค่อยมาดูแล้วตัดสินใจอีกทีหนึ่งครับการด่วนรีบตัดเกินไปเนี่ยมันอาจทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับบางครั้งเราต้องการเก็บไว้ก่อนหรือรูปทรงต่างๆเปลี่ยนแปลงรูปทรงได้นะครับอันนี้เดี๋ยวมาพิจารณาทีหลังครับการคัดกิ่งก็เหมือนต้นไม้ทั่วๆไปนะครับทุกไม้ทุกชนิดจะคัดกิ่งคล้ายกันหมดนะครับไม้ที่ขึ้นติดบริเวณกิ่งด้านในเลยที่ออกมาชุดเดียวจุดเดียวกันเนี่ยก็เลือกให้เป็นใช้เฉพาะอันเดียวนะครับอย่างกิ่งนี้นะครับกิ่งด้านหลังนะกิ่งตรงนี้นะครับมี2กิ่งคู่กันแบบนี้ครับเราก็ใช้เลือกเอาอันเดียวนะครับชุดนี้ก็เหมือนกันส่วนมากเราก็จะเลือกกิ่งที่แข็งแรงนะครับบริเวณปลายกิ่งไม่แตกแล้วเราก็ตัดทิ้งไปเลยโดยส่วนตัวผมเองรากอากาศผมจะไม่ค่อยเก็บเอาไว้นะฮะผมจะเอาออกครับไม้ใต้กิ่งนะครับแบบนี้มีกิ่งชุดบนอยู่แล้วนะครับใต้กิ่งอันนี้เราไม่เอาโพเป็นไม้ที่โตไวนะครับเป็นไม้เนื้ออ่อนโตไวครับก็ถ้าเราเข้าลวดเอาไว้เนี่ยสักประมาณเดือน2 เดือนนะครับลวดก็จะอมแล้วก็มาคลายลวดแก้ลวดได้เลยนะครับและยิ่งช่วงที่เราเปลี่ยนดินใหม่ๆนะฮะไม้เขาจะโตเร็วนะครับรากอากาศพวกนี้ไม่เอานะครับเมื่อเก็บไว้นานๆรากเส้นนี้มันจะใหญ่นะถ้าเราไม่ตัดนะครับเขาก็จะมาค่อมอันนี้นะฮะเป็นแบบนี้แล้วเมื่อไว้นานๆเนี่ยเขาจะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันครับ
มีหลายชนิดนะครับ ตัวเนี้ยถ้าพวกเล่นบอนไซเขาจะเรียกโพเงินนะครับโพเงินถ้าเป็นโพอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นโพวัดเนี่ยตัวหางของเขาเนี่ยจะยาวนะครับจะยาวมาแล้วก็ก้านสีแดงนะครับก้านตรงนี้สีแดงหางยาวอันนั้นจะเรียกกันว่าโพวัดโพวัดเนี่ยข้อจะยืดกว่าโพเงินนะครับแล้วก็ใบไม่ค่อยเล็กนะครับบางคนก็เรียกโพขี้นกนะครับอันนี้อยู่แล้วแต่ที่จะเรียกนะครับโพพวกนี้มีข้อดีคือเป็นไม้ที่เข้าลวดง่ายกินเหนียวครับแล้วก็โรคแมลงน้อยมากนะครับไม่ค่อยมีโรคไม่มีแมลงแล้วก็โตไวนะครับโตไวในที่นี้หมายความว่าเขาจะโตอัตราการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยถ้าเราเข้าลวดไว้นะครับประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเดือน2 เดือนก็แทบจะอมลวดแล้วนะครับในกรณีที่ต้นไม้แข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่ฟื้นตัวไวนะฮะในกรณีที่เราเปลี่ยนดินตัดรากพวกนี้นะครับเขาจะฟื้นตัวไวมากนี้ผมก็คัดกิ่งคร่าวๆไปแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะมาดูรากของต้นนี้ว่าเป็นอย่างไรทางด้านใต้ก็ใช้เคียวนะครับทำการเซาะริมกระถางก่อนนี่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีรากอุดอยู่ที่ก้นกระถางนะครับคือพวกโพไซไกเนี่ยนะครับเวลาเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยรากเขาจะไปอุดที่รูกระถางนะครับพอรากอุดรูกระถางแล้วรากเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับหรือไม่ไปอุดให้รูกระถางมันเต็มนะครับก็ทำให้น้ำไม่ระบายได้นะฮะส่วนมากมักจะเป็นกับพวกโพไซไกนะเพราะพวกนี้ระบบรากเขาจะเจริญเติบโตได้เร็วมากมีรากอุดอยู่นะครับนี่ก็เป็นรากที่อุดที่ก้นกระถางนะครับตัดทิ้งได้เลยนะฮะนี่ก็เป็นรากที่อุดที่ก้นกระถางนะครับพอไปอุดเนี่ยทำให้น้ำไม่ระบายนะครับพอน้ำไม่ระบายน้ำก็จะขังแล้วก็อาจจะทำให้รากเน่าได้นะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเอารากออกนะครับตัดรากบางส่วนออกไปนะครับแล้วก็รากใหม่ที่ออกมาเขาก็จะแตกออกมาใหม่นะครับก็จะทำให้รากเนี่ยไม่เต็มกระถางนะครับถ้าเราไม่ทำวิธีนี้นะครับรากของต้นโพเนี่ยเขาจะวนแบบนี้นะครับวนนะฮะเขาจะวนไปรอบๆต้นแล้วพอในระยะหนึ่งนะครับรากเขาก็จะขดเต็มกระถางแน่นกระถางอีกนะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงโพไซไกลเนี่ยก็ต้องดูระบบรากเขานะครับเพราะว่าระบบรากเขาโตเร็วมากนะก็อาจจะต้องทำการตัดแต่งรากนะครับแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่นะครับในถ้ากระถางใหญ่ๆประมาณ2 ปีครั้งก็ได้นะครับอันนี้รากก็ยังถือว่ายังไม่ใหญ่มากนะครับถ้าโดยปกติเนี่ยรากพวกนี้จะเส้นใหญ่นะครับเพียงแต่ว่าราก2 เส้นนี้มันโตเร็วแค่นั้นเองนะฮะส่วนรากอื่นๆก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่รากก็เริ่มวนแล้วนะฮะก็เปลี่ยนวัสดุปลูกไปพร้อมๆกันเลยครับนี่ก็ตัดแต่งรากพวกนี้นะครับตัดแต่งรากพวกนี้โพไซไกนี่ดีอย่างหนึ่งนะครับเขาทนมากนะครับให้มีเก็บรากฝอยไว้บ้างนะฮะสัก 30-40% นะครับก็ปลูกแล้วก็แตกรากอ่อนไวนะครับ
ผมเลือกตัดรากเส้นที่วนออกนะครับเส้นที่วนแบบนี้ตัดปลายไปแล้วนะฮะตอนนี้พวกนี้รากที่วนเนี่ยถ้าเราไม่ตัดนะครับอีกหน่อยเขาจะวนแล้วเส้นเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับพอเราตัดปลายไปแล้วเขาก็จะหยุดการเจริญเติบโตของเขาไปนะครับก็ไล่ตัดมาหมดแล้วนะฮะก้นกระถางก็ใส่ตะข่ายไปนะครับแล้วก็ทำเอาลวดนะทำเป็นตัวผีเสื้อนะครับแล้วก็ลงหินภูเขาไฟเบอร์2รองก้นลงวัสดุปลูกนะครับผมใช้สูตร1นะฮะ1 2ภูมิหันหน้าไปเลยโอเคนำมาลงกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็ดูเหมาะกับต้นแล้วนะครับแต่แต่งตุ้มเรียบร้อยแล้วนะครับก็เติมวัสดุปลูกลงไปใช้วัสดุปลูกสูตร1นะครับที่เป็นใบก้ามปูที่หมักจนได้ที่แล้วนะครับแล้วนำมาล่อนนะฮะเป็นสูตรที่ผมใช้ในการปลูกบอนไซที่สวนนะครับมีทั้งสูตร1คือใบก้ามปู 100% นะครับแล้วก็สูตร2จะผสมหินภูเขาไฟซึ่งสูตร2เหมาะสำหรับปลูกตะโกมะขามมะสังพวกนี้นะครับไม่ว่าสูตร1หรือสูตร2นะครับใช้ปลูกบอนไซได้ทุกชนิดนะครับหรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับได้ทุกชนิดเช่นกันนะครับคุณสมบัติเขาจะระบายน้ำได้ดีแล้วก็ทำให้รากเนี่ยแตกกระจายได้ดีเช่นกันนะครับเนื่องจากเป็นวัสดุที่ร่วนนะครับระบายน้ำไม่ท่วมขังนะครับแล้วก็รากเดินได้ดีดินโปร่งนะฮะอายุการใช้งานนะครับอยู่ได้ประมาณถ้าแบบนี้อยู่ได้ประมาณ2 ปีนะครับแล้วเราถึงเปลี่ยนวัสดุปลูกก็ได้นะครับซึ่งวัสดุปลูกตัวนี้พอเขาย่อยสลายแล้วมันก็จะเป็นเหมือนดินนะครับที่ร่วนๆนะครับไม่เหนียวไม่จับตัวเป็นก้อนไม่เป็นเลนนะฮะหลังจากเติมวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะริดใบทิ้งนะฮะแล้วก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตตามปกติโพไซไกนะครับพวกนี้เราเปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้วเติมรดน้ำนะครับรดน้ำให้เต็มที่นะครับแล้วก็ใช้ถ้ามี B1 ใช้ B1 ช่วยนะครับเขาจะทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็วจะไว้ในพื้นที่ลำไรหรือออกแดดได้เลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะพิเศษนะฮะของพวกโพไซไกนะครับเขาจะทนนะครับรดน้ำให้ชุ่มนะครับแล้วก็ออกแดดได้เลยนะครับไม้ก็จะฟื้นตัวเร็วนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับอยากจะลองเปลี่ยนดินลองตัดแต่งรากเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะครับผมแนะนำว่าให้ลองทำกับพวกโพไซไกก่อนนะครับเพราะว่าไม้พวกนี้เปอร์เซ็นต์รอดสูงมากนะครับเขาอดทนนะครับส่วนพวกตะโกมะสังหรือมะขามพวกนี้เขาจะมีความละเอียดอ่อนมากกว่าพวกโพไซไกนะครับเทมหน้าก็ทนนะครับเทมหน้าใช้ได้นะครับก็เหมาะสำหรับมือใหม่ลองหัดเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางดูนะครับคือไม้พวกนี้ฝึกซ้อมไว้เป็นทักษะง่ายๆก่อนนะครับพอเราฝึกซ้อมมีทักษะเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำในต้นที่ยากขึ้นนะครับนี้เหมาะมากนะครับนี่ก็ดินเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราลดน้ำไปนะครับวัสดุปลูกเขาอาจจะยุบลงไปอีกเล็กน้อยเราก็เติมดินอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นผมจะริดใบออกเนื่องจากกิ่งยังเล็กนะครับยังทำอะไรไม่ได้มากนะฮะก็ริดใบได้อย่างเดียวนะครับในใบของต้นโพนะครับเมื่อเราตัดเนี่ยเขาจะมียางนะฮะยางของต้นโพเองเนี่ยถ้ามาหยดโดนใบของเขานะครับจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้มาจากโดนใบยางของต้นตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำต้นโพนะครับเวลาเราริดใบเสร็จแล้วแต่ยังมีใบเหลืออยู่บ้างเนี่ยต้องรดน้ำไปนะฮะเพื่อล้างยางออก
ครับถ้ายางมาโดนใบเขาจะเป็นลักษณะนี้ใบที่เกิดแบบนี้ไม่ได้เกิดจากโรคหรือแมลงหรืออะไรนะครับมาจากยางของต้นโพครับขั้นตอนการเปลี่ยนดินต้นโพไซไกนะครับจะง่ายนะครับคือตัดแต่งรากให้เหลือสักประมาณ 40% รากเก่าเอาทิ้งไปรากที่วนๆตัดออกนะครับแล้วก็เติมดินใหม่ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถริดใบหรือเข้าลวดทำได้ในทันทีเลยนะครับโดยที่เมื่อเราเปลี่ยนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วรดน้ำให้ชุ่มจะไว้ในพื้นที่ลำไรสัก7วันถึง10วันก็ได้นะครับหรือออกแดดได้เลยในกรณีของโพไซไกนะครับส่วนไม้ชนิดอื่นยังจำเป็นต้องไว้ในพื้นที่ลำไรสักประมาณ7วันนะครับท้ายคลิปครับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตนะครับมันจะมีอยู่2อย่างนะครับคือปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้กับปัจจัยภายในที่เราควบคุมได้ปัจจัยภายนอกหมายถึงบุคคลอื่นเหตุการณ์ต่างๆที่เขาพูดถึงเราคิดถึงตัวเราอย่างไรนะครับฝนฟ้าสิ่งพวกนี้เป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ปัจจัยภายในที่เราควบคุมได้คือความคิดการกระทำและควบคุมอารมณ์ของเราครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ